สวัสดีครับผมเอ็มร้านสักเซนนะครับวิจะมารีวิวติดตั้งวัดบูทตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นวัดบูทไฟฟ้าของ Diffie 248 STMC นะครับอย่างนี้นะแล้วก็จะมีรีโมทอย่างนี้นะครับวัดบูทส่วนใหญ่ที่เห็นกันที่กระบะจะใส่กันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ของออโตมิเตอร์แต่ปัญหาของไอ้ตัวนี้คือ1มันชอบมีเสียงลมครับเวลาบูททำงานมีเสียงลมเทอร์โบดังเข้ามาในรถเลยบางคนเขารำคาญไงก็ต้องจัดเป็นตัวนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่ส่วนใหญ่ก็เรารำคาญกันก็จะไม่ใส่กันนะก็จะเป็นแบบตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับคือจะไม่มีเสียงอะครับผมเพราะมันเป็นระบบไฟฟ้าตัวนะก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้แล้วข้อดีของตัวนี้คือสามารถกดทุกอย่างได้จากรีโมทนะครับปรับได้ตั้งได้นี่รีโมทอยู่นี่ครับมีกล่องใบใหญ่นะครับไฟคมชัดเราสามารถตั้งเตือนบูทได้นะครับตั้งเตือนว่าอยากให้บูทที่กี่บาร์เนี่ยครับอันนี้ตั้งไว้ 1.5 บาร์เนี่ยครับพอถึง 1.5 บาร์ก็จะมีเสียงเตือนเราสามารถตั้งเตือนได้สามารถปรับความสว่างได้นะครับนี่ความสว่างได้เวลาตอนคืนถ้าแสบตาก็ปรับได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด17ล้านสีกดทุกอย่างที่รีโมท3ปุ่มหมดเลยครับนี่โอเคแล้วก็สามารถเรคคอร์ดได้เรคคอร์ดแล้วก็รีเพย์ได้นะครับคือเรคคอร์ดคือบันทึกการทำงานครับอันนี้รีเพย์นะเข็มจะปัดขึ้นที่เราบันทึกไว้นี่นะครับก็ประมาณนี้248 ST MC ตัวใหม่นี่นะครับเป๊ะนะครับบูทได้3บาร์นะครับ45ปอนด์ใครรำคาญเสียงลมก็มาจากตัวนี้ได้นะโอเคดูในห้องเครื่องเป็นไงมั่งเนี่ยรำคาญกันก็มาเปลี่ยนกันโอเคห้องเครื่องคันนี้เป็น New Fortuner New Fortune นะครับป้ายแดงนะครับห้องเครื่องก็จะเบสิกเดิมๆสายลมมันได้สายสีฟ้านะครับเก็บงานอย่างนี้นะสายสีฟ้าอย่างดีนะครับทั้งเส้นไม่ตัดต่อนะ3ท่าเหมือนจะเป็นทองเหลืองชัดเจนนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับแล้วก็ไม่ใช่สายแถมนะทองเหลืองอย่างดีนะครับโอเคอย่างดีหมดเก็บงานเรียบร้อยนะครับ New Fortuner ก็ใครอยากได้วัดบูทไฟฟ้างานดีๆจากตัวนี้ได้นะครับร้านสักเซนนะครับขอบคุณมากครับ